ครับใครเหรอลูกเพื่อนเหรอครับเดินไปดูสิครับเดินไปดูไหมครับน้องจะเดินไปดูไหมครับเดินได้ครับทะเลสวยไหมลูกทะเลยามเย็นสวยไหมครับครับทะเลไงลูกอ๋อน้องเพิ่งตื่นนอนน้องตกใจอ่ะครับอ๋อชอบไหมยิ้มอ่ะลูกชอบไหมชอบไหมครับทะเลยามเย็นชอบไหมเขาทำอะไรกันเดินไปดูดิสาวๆก็ทำอะไรกันเดินไปดูไหมแม่พาไปไหมครับแม่พาไปไหมไปไหมลูกไปไหมแม่พาไปโอ้ไม่เอาอ่ะโอ้ไม่เอาน้องจะยืนเองอ่ะลูกเด็กเล่นน้ำเห็นไหมครับพี่เขาเล่นน้ำอ่ะลูกพี่เขาเล่นน้ำทะเลน้องชอบไหมอ๋อยิ้มน้องอยากลงใช่ไหมล่ะลงไหมแม่ถอดรองเท้าลงไหมครับลงไหมลูกลงไหมครับลงไหมครับลงไหมครับพระอาทิตย์ตกดินแล้วลงไหม ชอบไหมชอบทะเลไหมลูกชอบไหมครับน้องมองทะเลน้องชอบเหรอลูกชอบไหมครับจะลงน้ำไหมน้องจะลงน้ำไหมน้องจะลงน้ำไหมน้องอยากเล่นน้ำหรือเปล่าโอ้โหมองเพื่อนเขาเล่นน้ำชอบวะเอ้ยน้องชอบทะเลน้องชอบทะเลอู้ใครอะลูกเด็กที่ไหนอะครับเด็กที่ไหนเล่นน้ำเนาะน้องก็อยากเล่นเหมือนกันใช่ไหมลมแรงจังเลยน้องตกใจไหมเนี่ยลมแรงอย่างเงี้ยน้องตกใจไหมมีเรือมาด้วยเดินเหรอลูกมันจะเดินเหรอลมแรงเดี๋ยวล้มนะมาแม่จับแม่ไว้ไหมจับแม่ไหมครับไม่เอาเหรอไม่เอามือแม่เหรอเรียกพ่อเรียกพ่อเร็วเรียกพ่อมาอุ้มน้องเร็วอีเช้าคุณพ่อไหนคุณพ่อเรียกอะไรคุณพ่อเรียกอะไรไม่เป็นอะไรครับไม่เป็นอะไรลมแรงมากเลยลมแรงอ่ะลูกทะเลเห็นไหมลูกคลื่นเยอะไหมน้องกลัวใช่ไหมน้องเลยไม่กล้าลงทะเลน่ะไม่เอาเด็กๆเขาเล่นน้ำเอามองไหมเพื่อนไหมไปไหมลูกเอาเรียกคุณพ่อเรียกคุณพ่อมาเร็วเรียกคุณพ่อมาเอาเรียกคุณพ่อมาเอาน้องโอ้น้องกลัวไปหาพ่อเลย